ผมอยู่จีนผมเรียนผมเรียนหมอผมไม่รู้คณะอื่นเรียนถึงกี่โมงนะแต่ว่าที่จีนเนี่ยตอนผมเรียนวิชาแพทย์บางวันจะเรียนตั้งแต่9 โมงเช้ายัน2-3 ทุ่มโอ้โหมหาลัยนะฮะใช่เรียนหนักมากก็คือต้องมีวิชาทั่วไปต้องมีเข้าแลบนะฮะต้องมีเขียนแบบพวกรายงานต้องมีเอาเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อต้องเอาแบบนู่นนี่นั่นมาวิเคราะห์มันต้องเรียนจบประมาณ3 ทุ่มจริงๆอันนี้ไม่ได้โกหกสามารถไปหาข้อมูลได้เลยนะบางวันก็1 ทุ่มบางวันก็3 ทุ่มก็เลยแบบ3 ทุ่มเสร็จปั๊บเราก็นอนแบบนอนเติมพลังเลยแล้วก็ประมาณตี 1เน็ตที่จีนจะเริ่มใช้ได้จะเริ่มออก global ได้ก็คือเปิดสตรีมได้เริ่มประมาณตี 1ก็หลังจากตี 1ถึงตี 4ก็คืออัดเกมกับบูมโอ้คือทำงานโคกันข้ามประเทศใช่แล้วรู้จักกันมาตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วอันนี้คือ10 กว่าปีที่แล้ว10 กว่าปีที่แล้วเชี่ยแล้วไปยังไงมายังไงถึงไปโผล่ที่จีนได้คือเราเรียนจบม.ปลายที่ประเทศไทยคือเราได้มีโอกาสสอบความรู้วิทยาศาสตร์เบื้องต้นแล้วกันแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปเรียนหมอคือเป็นแพทย์สามัญเลยนะครับที่เป็นเรียนเป็นอังกฤษล้วนเลยแล้วก็ภาควิชาที่จีนจะต้องบังคับให้คุณเรียนจีนจนถึงเขาเรียกว่าข้อสอบ HSK ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเป็นความถนัดภาษาจีนจนถึงเลเวล5ก็คือเลเวล5จะเท่ากับปอตรีจีนจริงๆเลยนะครับก็เลยแบบเรียนควบคู่กันไปก็คือได้วุฒิวิทยาศาสตร์1ได้วุฒิจีน1ใช่ไหมแล้วก็วุฒิหมออีก1แต่ว่าผมรู้ตัวตอนประมาณปี4จะเข้าปี 5ก็เลยมันบอกว่าแบบทางนี้ไม่น่าจะใช่เรานะแต่เราก็ไม่ได้เรียนตกนะคือเราไม่ได้ตกสักวิชาเลยแต่ว่าเราก็แค่รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ทางแล้วก็เราเห็นลู่ทางของวงการเกมตั้งแต่10 ปีที่แล้วแล้วกันว่าแบบเฮ้ยวงการเกมมันกำลังจะโตขึ้นไปในเวแบบไหนแล้วเรารู้จักกับใครเราคุยกับใครเงี้ยแล้วเราคุยถูกคนก็เลยทำให้10 กว่าปีที่แล้วเราก็แบบเริ่มเดินตามเอนเตอร์เทนเมนต์เกมเอนเตอร์เทนเมนต์มาตั้งแต่ตรงนั้นคือเราเริ่มเล่นเกมก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนแพทย์อย่างนี้เหรอใช่คือผมเป็นคนที่แข่งโดตาในไทยสมัยก่อนโดตา1โอ้โหเก่ามากโดตา1ผมเก่งมากอันนี้ต้องบอกอย่างนี้คือผมเป็นแชมป์ประเทศไทยโดตา1โดยที่แบบไม่แพ้ใคร6 เดือนเว้ยอันนี้คือเป็นเรื่องที่ผมขิงมานานแล้วใช่แต่เป็นยุคที่พี่ไตรพี่เบสหรือว่าลาเคลถ้าใครรู้จักนะถ้าใครแข่งเกมมานานก็จะเพิ่งออกไปประมาณแบบเดือน2 เดือนก็คือเป็นช่วงผัดเปลี่ยนยุคพี่ไตรพี่ลาเคลออกไปก็จะเป็นยุคของผมเลยครับก็คือจะมาสานต่อในช่วงของโดตา1ต่อไปแล้วก็ฮอนก็มาแต่ว่าช่วงฮอนมาเนี่ยผมไปเรียนหมอละก็คือแต่ก่อนเนี่ยเรามีเส้นสายกับพวกพี่คัตโตะรู้จักใช่ไหมแบบทีม BBH คัตโตะพี่ไต MITH เพราะฉะนั้นเส้นสายของวงการเล่นเกมสมัยก่อนผมก็เลยแบบมีตั้งแต่พวกพี่ไตพี่เบสอะไรปัจจุบันก็ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็ล่าสุดก็คือตอนที่ทำทีม RV ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วก็เอาพี่ไตร TNK เนี่ยที่เป็นแชมป์ประเทศไทยโดต้า1ที่ไป TI คนแรกเลยเนี่ยก็เอามาเป็นโค้ชเกม RV นั่นเองก็มีแบบคอนแทคมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยครับแล้วผมกำลังนึกภาพว่าเราไปเรียนแพทย์เข้าปีที่5แล้วอีกนิดเดียวเนี่ยมันจะจบแล้วพอเราเลิกนี่เราบอกพ่อแม่ยังไงอะหรือว่ามันจะต้องมีผ่านโปรเซสไหมหรือว่าเราไม่ต้องติดต่อเยอะเป็นโปรเซสที่เราเลือกที่จะไม่คุยเลยดีกว่าไม่คุยกับพ่อแม่เลยเพราะว่า1เรารู้อยู่แล้วว่าพ่อแม่เสียใจ2ก็คือมุมผมเป็นคนที่มักจะทำให้พ่อแม่ผิดหวังมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่ประชดพ่อแม่เข้าใจไหมฮะคือเราทำอะไรที่มันดีจริงๆให้เราเติบโตให้เราได้ดีแต่ว่าอาจจะขัดใจพ่อแม่แต่เราไม่ได้ประชดพ่อแม่ที่ทำให้แบบชีวิตเราดิ่งลงเหวเข้าใจไหมฮะแต่ผมจะเป็นคนคิดอ้อมในการแบบไปทำนู่นทำนี่ให้ชีวิตเราดีจริงๆโดยที่เราไม่ได้โกหกตัวเองว่าชีวิตเราดีแต่เราเห็นว่าเฮียสิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าแบ็กเทสกันช่องแชทก็คือการพิสูจน์ตัวเองซ้ำๆว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยดีจริงหรือเปล่าพอเราทำซ้ำๆสัก10 รอบ100 รอบเนี่ยไอ้เฮียแม่งเวิร์กแน่ๆไปเลยครับไปให้สุดทางถูกไหมก็คือผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น mindset ที่ดีนะเผื่อแบบผู้ฟัง
จะหารายได้เสริมใช่ไหมฮะบางคนแบบเบื่องานมากผมเบื่องานแล้วไอ้เหี้ยงานที่นี่งานหนักมากอยากหารายได้เสริม อืม ก็คือคุณต้องเริ่มทำตั้งแต่คุณทำงานประจำเลย อืม แล้วก็ต้องแบ็กเทสไอสิ่งที่คุณทำเป็นงานอดิเรกนั้นซ้ำๆซ้ำๆแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าไอเฮียเนี่ยมีค่าจริง ๆ โดยการที่แบบแบ็กเทสกับมันแบบลองขายมัน100 รอบคุณจะขายได้100 รอบแล้วถ้าขายได้100 รอบนี่คุณออกจากงานประจำได้เลยถูกไหม ใช่ เส้นทางของคนที่ประสบความสำเร็จหลายอย่างที่ทำธุรกิจก็มักจะเป็นแบบเนี้ยก็คือแบบเราต้องทำอะไรควบคู่กันไปก่อน แล้วก็ดูความเติบโตของทั้งสองด้านชั่งน้ำหนักกันว่าอะไรจะไปได้ไกลกว่า ใช่ไหม แต่แล้วเราเสียดายไหมที่เราแบบว่าอย่างน้อยเฮ้ยนึกย้อนกลับไปในส่วนของใบแพทย์หรือวุฒิปริญญาตรีเนี่ยเพราะตอนนี้ก็ถ้าเทียบกับว่าเราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเรามานานแล้ว แต่ว่าวุฒิการศึกษาเรามันก็อยู่ที่เดิมถูกไหมเรารู้สึกเสียดายไหมหรือว่าไม่เลยมันเราไม่แคร์มันไม่ได้มีค่าอะไรวันนี้ คือต้องพูดอย่างนี้ ต้องลากยาวนิดหนึ่ง ได้ คนสมัยเนี้ยมักจะมีคำพูดว่าปริญญาไม่สำคัญหรอกถูกไหม บางคนก็จะคิดอย่างนั้น ก็คนบางคนมีความคิดแบบนี้จริงๆดูถูกใบปริญญาว่ามันไม่สำคัญจริงๆซึ่งมันจริงครึ่งหนึ่งไม่จริงครึ่งหนึ่ง อืม ไอ้จริงครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือใบปริญญาถ้าคุณไม่มีมันนะ แต่คุณมีวิชาชีพที่คุณเนี่ยไปขายให้กับคนได้แบบทุกที่เลยคุณไปอยู่ที่ไหนก็ได้อะอันนั้นคือไม่สำคัญแน่นอนถูกปะใบปริญญา แต่ถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องทำงานพร้อมกับใบปริญญานั้นน่ะสุดท้ายแล้วใบปริญญาก็สำคัญอยู่ดี เพราะฉะนั้นการที่เราจะบอกตัวเองว่าใบปริญญาไม่สำคัญนั้นน่ะเราต้องมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ต้องใช้ใบปริญญาจริง ๆ ก่อน แล้วถึงคิดแบบนั้นเว้ยซึ่งของผมเนี่ยในเวผมนะก็คือเราแบ็กเทสไอวงการเกมนี่มาหลายปีไง โอเคคน แล้วเราเห็น แล้ว potential ว่าใช่ คือในยุคนั้นพี่บิ๊กกับพี่บวงต้องเข้าใจว่าทวิสเนี่ยยังไม่มีนะ คือการที่คุณเล่นเกมลง YouTube นี่ผู้ใหญ่ด่านะ คุณทำแบบนี้นี่ผู้ใหญ่เขาด่าตายห่าเลยนะ จริงๆคุณลองย้อนไป10 ปีที่แล้วเนี่ยไปเล่นร้านเกมอย่างเงี้ยพ่อก็ด่าตายห่าแล้วไอ้ยี่นี่ติดเกมถูกปะ ใช่ แบบแต่เด็กสมัยนี้คือเขาดูสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์เห็นไหมสัญญายกตัวอย่างคุณกายหงิดใช่ไหมสัญญาคนเล่นเกม100 ล้าน สมัยก่อนลอง10 ปีที่แล้วไอ้เหี้ยวงการเกมไม่ยังโกงตังกันอยู่เลย ถูกไหมแบบแข่งเกม e-sport ไอ้เหี้ยแม่งโกงตังบิดตังกันชิบหายไปวอดถูกไหมไม่ได้มีวงการแบบนักแข่ง ROV ในปัจจุบันคือยุคที่ผมอยู่เนี่ยแม่งคือยุคที่แบบโอ้โหเหี้ยแม่งวงการเกมเนี่ยแม่งแบบมีแต่คนสาปแช่งมีแต่คนแบบด่าว่ามันปัญญาอ่อนติงต้องทำ YouTube ถ่ายร็อกใช่ไหมถ้าย้อนไปดูสมัย12 ปีที่แล้วผมเป็นคนแรกๆในไทยที่ถ่ายร็อกนี้เลยนะลองไปหาดูได้เป็นคลิปชื่อว่า Life in China ก็คือผมเอามือถือของผมเนี่ยเดินไปถ่ายเลยว่าจีนมีอะไรคะสวัสดีครับพี่จีน วันนี้พี่จีนขายเฮี้ยอะไรกันบ้างเนี่ยคนจีนแดกเฮี้ยอะไรวะวันเสาร์กับเราเองนะฮะผมเป็นคนแรกๆที่ทำซึ่งสมัยก่อนนี่คนไทยด่าผมนะครึ่งหนึ่งด่าครึ่งหนึ่งชมครึ่งที่คนที่ชมก็คือได้เปิดหูเปิดตาแต่อีกครึ่งหนึ่งก็ด่าว่าแบบมึงเรียนหมอมึงทำเฮี้ยอะไรคนที่ด่าก็คือเป็นรุ่นพี่ในโรงเรียนในมหาลัยก็มีนะฮะบอกว่าพ่อแม่มึงส่งมาเรียนอย่างเงี้ยแบบมึงมาทำเฮี้ยอะไรอย่างเงี้ยโคตรโง่แบบเขาเข้ามาด่าในห้องเรียนเลยนะในห้องพักเลยก็มีเพราะฉะนั้นในยุคนั้น10 ปีที่แล้วมันไม่เหมือนยุคแบบนี้นะฮะในมุมของประสบการณ์ที่ไปจีนด้วยอันนี้ก็อยากทราบว่าเป็นยังไงบ้างกับการไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่จีน 4-5 ปีเราเรียนม.ต้นม.ปลายที่ไทยใช่ไหมแล้วไปเรียนปริญญาที่นู่นหรือว่ายังไงถูกต้องครับไปเรียนปริญญาที่นู่นจริงๆคือสอบที่ได้ที่รังสิตแล้วก็คือผมเป็นคนที่เกรดต่ำต้องพูดอย่างนี้คือแต่ก่อนเราจะเป็นคนถ่อมตัวมากผมจะเป็นคนถ่อมตัวมากเช่นคุยกับใครก็ไม่ได้นะเกรดผม 1.98 คือเกรดเราต่ำมากแต่ว่าในมุมนึงผมเป็นคนที่ตั้งใจเรียนอยู่ข้างหลังผมเป็นคนตั้งใจเรียนมากเช่นแบบพวกชีวะเลขหรือว่าอังกฤษอย่างเงี้ยเรียนวิทย์มาเราจะใช่แต่ผมตั้งใจเรียนมากคืออยู่ห้องบ๊วยเลยคือถ้าสืบประวัติผมไปตั้งแต่อยู่ราชสีมาเนี่ยโรงเรียนผมเนี่ยเป็นโรงเรียนที่เพี้ยน ผมไม่รู้ว่าห้องหนึ่งของพี่บิ๊กพี่บวงเนี่ยจบเป็นกี่คนแต่ว่าห้องผมเนี่ย50 คนจบกัน20 กว่าคนนะเฮ้ยจบม.6 ก็เหรอใช่ฮะใช่คือห้องผมเนี่ยมีแบบสมมติม.6
พี่บวงอายุเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ฮะ17ปะ 17 18 ในห้องผมมีคนอายุ22 23เรียนด้วย เฮ้ยไอ้ที่โรงเรียนมันโหดจังวะ ใช่เป็นนักเลงเลยเขาชื่อพี่ปาล์มถ้าใครอยู่ราชสีมามาก่อนนะเขาจะรู้จักคนนี้ก็คือ แม่งเรียนซ้ำชั้นม.6 จนถึงอายุ23เว้ยแล้วผมอยู่ในห้องแบบนั้นอะ คือเกณฑ์การสอบผ่านมันโหดหรือว่าเขาแค่ไม่เรียนหรือยังไงอะ แม่งไม่เอาเฮียอะไรเลย นะจริงๆผมก็เลยบอกไงว่าไอ้เฮียโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยเคยดูคลิปในอาร์มไหมฮะ เคยดู มันเป็นโรงเรียนที่เพี้ยนเฮี้ยเลยทุกคนแบบคือห้องผมนะ แม่งไปฆ่าคนตาย เฮ้ย ค้ายา ติดยา What? มีลูกก่อนวัยอันควรแม่งแบบแม่งจบกัน20 กว่าคนจริงๆแม่งแบบโอ้โหแล้วแบบนักเลงจัดคือบางคนแม่งแบบกุ้ยเลย แต่ว่าเราเนี่ยด้วยความที่เป็นผมนะผมเป็นคนที่แบบชอบหาอะไรที่มันก็คือผมอยู่ห้องบวยแต่ว่าชอบมีเพื่อนอยู่ทับต้นๆอะไรประมาณเนี้ย อืม เราก็ได้ปลูกฝังความคิดแล้วก็เรียนพิเศษกับทับต้นๆไปด้วย ก็คือคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนให้ไปเรียนพิเศษกับพวกลูกคนที่เป็นราชการนะประมาณนั้น เราก็เลยมีความรู้ด้วย แล้วก็มีความที่แบบความเหี้ยด้วยแล้วกันผมเป็นคนที่อยู่กับคนที่เหี้ยคือเราต้องทำตัวให้เหี้ยเพื่อที่จะไม่โดนรังแกจากคนในห้อง เป็นเหมือนผมคือผมเป็นคนที่แบบผมเป็นคนนิสัยไม่ดีนะตอนมัธยมเพียงแต่ว่าในใจเราเป็นคนที่ดีเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนเหล่านั้นนะเพียงแต่ว่าอีกในหนึ่งที่เราทำตัวไม่ดีให้ดูไม่ดีแล้วกันก็คือ เป็นเพราะว่าเราอยากจะอยู่ให้ในสังคมห้องนั้นให้รอดโดยที่ไม่โดนรังแกไว้อันนี้คือชีวิตมัธยมแล้วก็เล่นเกมเก่งไงเพื่อนห้องบวยๆมึงชอบอยู่ได้ยัดแม่ยี่นี่แม่งเล่นเกมเก่งไอ้เหี้ยSF ก็ทำบั๊กกล่องได้โคตรโหดเลยหมายัดแม่กดปริ้นสกรีนเข้ากำแพงเงี้ยโอ้โหผมแม่งแบบผ่านมายุคนั้นมาหมดละ คล้ายๆพี่บวงเลยพี่บวงก็เป็นอย่างนั้นตอนพี่บวงสมัยมัธยมต้น อันนี้ก็บ้าเหมือนกันเหรอ พี่บวงนี่ก็เป็นเซนเกม .a ไล่ตบคนไปทั่ว เล่นดอทอะไร ขโมยเงินพ่อแม่ไปเล่นเกมมาพี่บวง แต่ยุคแบบผมเล่นจริงจังมากก็คือแบบมีการกินตังกันระหว่างร้านเกมด้วยอะไรประมาณนี้คือเราจริงจังมากผมจริงจังมากคือถ้าไปเสิร์ชประวัติตอนนี้ก็ยังอยู่นะในอินเทอร์เน็ตยังมีชื่อผมอยู่ว่าแบบเราเป็นแชมป์นี่นั่นนู่นนี่นั่นนะแล้วคือเราไม่ได้ซุยขึ้นมาเลยว่าอุปโลกตรงนี้ขึ้นมานะแต่ว่าเรามีพยานจากโปรเพลเยอร์ยุคเก่าๆจริงๆอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยผมค่อนข้างจะสังคมกว้างแต่ว่าโอ้โหเด็กห้องบวยแล้วแบบว่าอยู่ดีอยากจะไปเรียนหมอนี่แม่งค่อนข้างฉีกอยู่กัน แบบมันเข้าไปในหัวไงว่าจะไปเรียนแพทย์ไม่คือในมุมพี่บิ๊กกับพี่บวงลืมโรงเรียนอื่นไปเลยฮะไอ้เหี้ยโรงเรียนราชสีมาเนี่ยเพี้ยนผมจำได้ว่ารุ่นผมน่าจะถึงรุ่นเจมอ่ะคือเรียนหมอเนี่ยมันไม่ต้องดูเกรดปะถ้าจำไม่ผิดเหมือนแบบถ้าสอบความถนัดทางแพทย์ผ่านระบบ entrance อยู่ฮะใช่ผมจำได้ว่าเรียกว่าความถนัดทางแพทย์ไม่สนเกรดเลยคือมึงจะเรียนไม่จบม.6 อ่ะแต่ถ้าได้ความถนัดทางแพทย์อ่ะก็มีโอกาสเรียนหมอได้แล้วก็ผมคิดว่ารุ่นของผมเนี่ยรุ่นพี่บวงเขาเรียกว่ามีโอกาสสอบหลายรอบในยุคปัจจุบันยื่นสอบได้แค่ครั้งเดียวนะถ้าจำไม่ผิด TGAT ใช่ไหมยังเป็นแล้วเขาเรียกว่าระบบ TGAT ตอบได้ปีละแค่ครั้งเดียวในยุคเรานะจะมีแบบรับตรงจะมี GAT แพทปีละ2 ครั้งอย่างนี้นะอะไรประมาณนั้นแล้วก็มี entrance ก็คือ ONET ANET ก็คือรอบสุดท้ายแต่ในยุคนี้มันทุกอย่างมันแข่งขันกันเพียงแค่รอบเดียวถ้าจำไม่ผิดนะฮะคือมันยากขึ้นแล้วไปจีนเป็นไงฮะแชร์ตอนประสบการณ์ไปจีนกับการไปเป็นนักเรียนคนเดียวนักเรียนไทยพูดจีนได้ไหมเนี่ยเรียนจีนไปไหมหรือว่าตอนนั้นพูดจีนได้ไหมพูดจีนคือต้องโดนบังคับให้เรียนจีนถึง HSK 5ก่อนที่จะไปหรือว่าหมายถึงว่าตอนที่ไปตอนระหว่างเรียนฮะซึ่งผมแม่งเฮี้ยมากคือสารภาพเลยว่าภาษาจีนนี่คือถ้าใครเคยเรียนนะภาษาจีนเนี่ยจะพูดเหมือนไทยเป๊ะเลยแค่เช่นแบบฉันต้องการจะกินข้าวอาจจะเรียงประโยคเหมือนไทยเพียงแต่ว่าอักขระของจีนเนี่ยผมขออนุญาตนะใครเรียนจีนมาคือแม่งเหมือนบะหมี่เว้ยยังไงแม่งเหมือนแบบภาษาบะหมี่อ่ะคุณลองเปิดคำว่าหว่อไอ้หนี่ดิก็ฉันรักเธอหว่อไอ้หนี่มาถึงตัวเขียนน่ะเหรอคุณลองเขียนตัวเขียนดิเย็ดแม่คือหลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าภาษาจีนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอักษรภาพใช่ไหมเคยได้ยินไหมเช่นคำว่าพระจันทร์พระอาทิตย์ยี่กับเย่เงี้ยเป็นอักษรภาพแต่ในความเป็นจริงคือใช่มันเป็นแค่คำแบบเลเวลต่ำๆไงสมมุติว่ามึงจะพูดว่าอะม็อกซี่เงี้ยยาอะม็อกซี่แม่งบอกอะโหมซี่หลินอย่างเงี้ยพ่อมึงตายแล้วเขียนโคตรยาวโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วแบบอักษรคือไหนอะอักษรภาพมึง
ยัดแม่ไม่มีแล้วส่วนภาพเฮียอะไรแม่งแบบอุปโลกขึ้นมาแบบมั่วๆคุยอะคือมันต้องพูดอย่างนี้ อักษรจีนมันไม่มีที่มาที่ไปเว้ยมันอาจจะมีบางคำเว้ยแต่แบบบางคำแม่งแบบผมกล้าพูดเลยนะคนจีนแม่งเกินครึ่งแม่งเขียนภาษาจีนไม่ถูกเว้ย มันก็ไม่รู้ทุกตัวใช่ เรื่องจริงใช่เขาไม่ได้รู้ทุกตัวฮะมันมีประโยคนึงที่คนจีนพูดให้ผมแล้วแบบรู้สึกดีมากคือเขาบอกว่าคนไทยที่ไปเรียนจีนเนี่ยแม่งเก่งภาษาจีนมากกว่าคนจีนนะ เฮ้ยมันขนาดนั้นเพราะว่ามันตั้งใจเรียนวิชาการถูกไหมคนจีนส่วนใหญ่เขาตั้งใจเรียนเว้ย อ่า ถูกต้องเขาไม่ได้แคร์ภาษาจีนเขาแคร์แค่คำพูดเว้ยคุณกับคำเบสิกเช่นแบบข้าวหมูสับข้าวเหี้ยหมูนี่เนื้อหมูนี่เนื้อวัวนี่เนื้อปลาเขาแคร์แค่นั้นเว้ยเขาแคร์แค่ภาษาพูดแต่ภาษาเขียนเนี่ยคนไทยแม่งแอดวานซ์มากผมบอกเลยว่าไม่ใช่คนไทยที่ไปเรียนนั่นคือแม่งระดับโหดเนี่ยระดับอาจารย์ยังเขียนผิดเลยนะภาษาจีนมันยากจริงๆตอนนี้ผมไม่รู้ว่าคุณเจมส์รู้หรือเปล่าแต่ว่าผมไม่ได้อยู่ไทยนะผมอยู่ไต้หวันนะจริงเหรอฮะใช่ผมแต่งงานกับคนไต้หวันผมย้ายมาอยู่ไต้หวันเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยผมกับพี่บุ๋มก็ทำงานข้ามประเทศเหมือนกันที่คุณเจมส์เคยติดต่อกับคนบูมประมาณนั้นเลยแต่ว่าเป็นยุคปัจจุบันโอ้ไต้หวันนี่คือกวางตุ้งไหมฮะกวางตุ้งไม่ใช่ไต้หวันเป็นฮกเกี้ยนครับกวางตุ้งจะเป็นฮ่องกงฮกเกี้ยนอ๋อใช่ผมจำรู้แค่ว่าภาษาพูดมันจะต่างกันมากเลยใช่ผมไม่รู้ว่าคุณเจมส์เนี่ยภาษาจีนในหัวนี่ยังมีอยู่หรือเปล่ามันยังหลงเหลืออยู่ไหมมีแค่เบสิกเช่นแบบนะวอเย่าชื่อเจ้าก็อะไรเงี้ยแบบเขียนที่แปลว่าเงินแบบอีเตียนหรือแบบไปทางซ้ายไปทางขวาอะไรแบบรู้ว่าบ้านผมฉันต้องการกินประมาณนี้แบบฉันต้องการกินนู่นกินนี่พอได้แต่ถ้าแบบคือต้องพูดอย่างนี้พี่บิ๊กกับพี่บวงเรียนหมอที่จีนเนี่ยมันเป็นคลาสอิงใช่ไหมแต่ว่าเราใช้ภาษาอังกฤษในการไดแอกโลกเวลาคุณเดินลาวคือตอนปี 4คุณต้องโลกเป็นภาษาจีนนะคุณไอ้เฮียแบบพ่อมึงตายเมื่อกี้ยังรู้สึกว่าแบบเฮียอะไรใช่ไหมเนี่ยมันต้องไปเรียนโลกเป็นภาษาจีนโอ้โหเฮียมันเหนื่อยแล้วแบบคนไข้จีนนี่อย่างเฮียผมบอกเลยคือแบ่งครึ่งเลยนะฮะคนดีครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งแม่งแบบโอ้โหแม่งขาดเสลดในโรงพยาบาลอย่างเงี้ยคุณเคยเห็นปะในโรงแรม5 ดาวมันยังขาดเสลดใช่ปะแต่นี่มึงป่วยอยู่แล้วมึงเป็นโรคอยู่แล้วมึงขาดเสลดในโรงพยาบาลไอ้เหี้ยกูเลยเชื่อแบบควายไม่เคยขาดเสลดในโรงพยาบาลนี่คือไงแบบว่าทางเดินเลยนะแบบเดินอยู่แบบเสลดต้องขาดลงเลยเหรอเป็นเรื่องปกติก็คือนอร์มของเขาเลยนี่เป็นนอร์มก็คือนอร์มก็คือแชทก็คือเขาเรียกว่าวัฒนธรรมเป็น culture ใช่ไหมคือเป็นเรื่องปกติที่เขาจะถุยเสลดลงพื้นคือดีหน่อยถ้าเป็นเมืองไทยโรงเรียนมัธยมแม่งถุยใส่เฮี้ยที่จับราวบันไดถูกปะที่แม่งแกล้งกันอันนั้นคือดีแล้วเหรอถุยทำเฮี้ยเลยมีโรงเรียนผมมีแม่งถุยใส่ราวบันไดเฮี้ยแต่คนจีนถุยลงพื้นแล้วก็แบบเขานอนในห้องน้ำกันอันนี้ถามรุ่นพี่หมอหลายๆคนที่เรียนใช่คือโรงพยาบาลไทยเป็นสถานที่ที่มีสเปซเยอะคือโรงพยาบาลประเทศไทยเป็นของรัฐใช่ไหมฮะเขามีเตรียมที่ดินเตรียมอะไรให้มันเยอะมากคือมีที่ให้สำหรับสมมติว่าญาติเขามาจากต่างจังหวัดจริงๆเขามีที่นอนอยู่ใช่ไหมอาจจะกางเต็นท์จีนเหมือนกันแต่จีนแคบกว่าเว้ยจีนแม่งนอนแบบมึงนอนตรงไหนได้นอนในห้องหนีไฟอย่างเงี้ยเขานอนนะโอ้หมายถึงคนไข้เหรอญาติที่มาญาติใช่เพราะว่าเขามาไกลมากพี่บ่วงไทยเราเป็นแค่เศษของจีนใช่ปะจีนก็มีเลเวลประมาณนั้นก็คือมันจะมีโรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลตำบลโรงพยาบาลแบบไกลๆเหมือนหมอโฮจุนอย่างเงี้ยเคยเห็นปะเคยดูหนังหมออยู่บนเขาแต่ไอโรงพยาบาลที่เป็นเซ็นเตอร์อยู่ตรงกลางเนี่ยมันไกลมากกับคนพวกนั้นเขาต้องนั่งรถไฟความเร็วสูงมาไม่ก็นั่งรถบัสมาซึ่งไม่มีที่พักเว้ยที่พักแพงมากคือจีนปัจจุบันที่จีนราคาที่พักถูกนะแต่ก่อนแพงนะฮะ10 ปีที่แล้วแพงเขาต้องนอนกันที่แบบป่องบันไดหนีไฟบางคนไม่มีเงินจริงๆเขาก็นอนที่พื้นนะฮะเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นอย่างนั้นอันนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลแบบต่างจังหวัดหรือว่าเป็นเมืองหลวงเป็นเมืองเจริญหรือเราไปเรียนเมืองใหญ่แล้วนะฮะใช่โอ้ my god bro ก็ทุกคนเนี่ยเขาไม่มีโฮปกับโรงพยาบาลระดับแบบโลคอลคือหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะฮะว่าจีนเพิ่งมาเจริญประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนี่เองเพิ่งมาเจริญนะหลายๆคนอาจจะมองว่าจีนปัจจุบันมันยิ่งใหญ่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าคุณย้อนไปอีกสัก15 ปียุคนั้นนี่คือข้างถนนนะเขาจะนั่งอย่างเงี้ยมีโต๊ะอันนึงเขาจะเจาะเลือดขาย what แชทเห็นภาพเฮ้ย
จีนเขาเจาะเลือดขายนะฮะหรือแม้กระทั่งแบบเราเรียนอาจารย์แพทย์ใช่ไหมเราเรียนแพทย์ การจะมีอาจารย์ใหญ่สักคนหนึ่งอาจารย์ใหญ่คือบอดี้นะครับศพของคน อืม ศพนั้นเนี่ยจะโรงพยาบาลจะต้องซื้อมา คนเนี่ยจะต้องไปขายศพนะ ได้ตังค์ What the fuck bro ได้ตังค์นะฮะใช่ใช่ใช่ปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เพราะฉะนั้นในโรงพยาบาลประเทศไทยอาจารย์ใหญ่นี่คือสภาพอย่างนี้เลยฮะคือมันแบบ100%เลย คือมา คื แบบ ออาจารย์ใหญ่ประเทศ ส ไทย ภาพ ดี ดี มากใช่เพราะคนไทยถูกปลูกฝังว่าเอ้ยถ้าฉันจากไปนะ ฉันขอบริจาคใช่ไหมฮะ อืม อวัยวะอะไรประมาณเนี้ยแต่จีนไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะจีนนี่คือโรงพยาบาล you have to buy a body from แบบ local โอ้โห เข้ามาเป็นอาจารย์ใหญ่ใช่ครับเพราะฉะนั้นแบบอาจารย์ใหญ่หนึ่งร่างนี่ใช้หลายรุ่น โอ้โห คือทุกอย่างที่เป็นแบบเกี่ยวกับเลือดเนื้อกายอย่างเงี้ยถ้าใครเคยเห็นข่าวว่าเขาขายไตอย่างเงี้ยเพื่อ iPhone แม่งเรื่องจริงนะเรื่องอันนั้นคือเรื่องจริง อืม นะครับ ก็คือส่วนหนึ่งโรงพยาบาลก็ซื้อไปเพื่อแบบว่าไปสอนแพทย์รุ่นใหม่อะไรเงี้ยเหรอ ถูกต้องแต่ว่าหนึ่งร่างนี่อยู่หลายรุ่น อืม มันแพงมาก ใช้แล้วใช้อีก recycle มันแพงมาก yes ก็คือ มันแพงมาก ไอ้ที่เขาบอกว่าประเทศจีนเจริญในทุกวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเหมือนจะเจริญกระจุกไหม Capital ก็คือเป็นพื้นที่หลวง แต่ว่าไอ้พื้นที่ข้างนอกแม่งก็ยังการดานยังหนักอยู่อะไรประมาณนี้ พี่บิ๊กอยู่ไต้หวันเนาะ ครับ ไต้หวันเนี่ยมัน maximum capacity แหละก็คือเขาเรียกว่าพื้นที่ดินเนี่ย พื้นที่มันเล็ก ถูใช้สอยเป็นมันเล็ก ใช่ เขาเรียกว่าที่อยู่อาศัยมันแพงมากถูกไหม ใช่ใช่ใช่ แต่จีนเนี่ยที่อยู่อาศัยยังมีเยอะกว้างมาก อืม เพียงแต่ว่าไอสิ่งที่มันขยายไปกว้างขึ้นเนี่ยคนมันไม่มีตังค์เว้ยแม่งกู้มาสร้างเรื่อยๆไงจนทำให้เกิดฟองสบู่อสังหาเห็นไหมฮะ อ๋อ ธนาคารอันดับ2ล้มละลายเห็นไหม อืม คือลองคิดมันหนักมากตอนนี้เศรษฐกิจจีนหนักมาก ลองคิดภาพว่าเราฝากเงินไว้ในกสิกร ปัจจุบันกสิกรเป็นอันดับ2ถูกไหมอันดับ1คือ SCB ถูกไหมฮะ อ่า ลองคิดว่าเราฝากเงินกสิกรแล้วอยู่ๆกสิกรล้มละลายแล้วเงินเราหายดิจีนไม่ง เชี่ย เกิดแบบนั้นอ่ะ ตอนเนี้ยนะ อืม ชื่ออะไรนะเอเวอร์แกรนไหมฮะลองเสิร์ชดูได้ฮะ เอ ใช่ อ ไหม ไอนั่นแหละ แต่ตอนแรก มันคือธนาคาร ผมนึกว่ามันเป็นบริษัทอสังหา มันคือบริษัทอสัง ใช่ หา ไหม มันคือเอามันพ่วงกันหมดก็คือเขาเรียกว่าเฮดข้างในธนาคารเขาเซ็นเส้นสายนะคอร์รัปชันก็คือปล่อยให้เกิดการกู้สร้างคอนโดมหาศาลด้วยความเร็วมากมันขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลย คือถ้าใครเคยไปจีนต่างจังหวัดเราจะเห็นแบบคือคอนโดระดับ40ชั้นเนี่ย ขึ้น 1,000 ตึกพร้อมกันเนี่ยลองคิดภาพแบบนั้น เชี่ กรุง ย เทพนี่ขึ้นทีละตึก2ตึกใช่ไหมฮะที่จีนเนี่ยมันมีช่องที่ไทยทำด้วยนะเขาชื่อว่าช่องอะไรสไปจีนอะไรสักอย่างที่อยู่ใน Facebook ถ้าใครเคยตามเขาจะแบบเห็นเลยว่าแบบเขาจะขึ้นตึกคอนโดเนี่ยทีละ1,000 ตึกอันนี้จริงๆแล้วลองคิดภาพว่าฝุ่นเยอะขนาดไหนใช่ปะแล้ว 1,000 ตึกเนี่ยไม่ได้ขายถูกนะแล้วใครซื้อสุดท้ายก็คือเงินมันไม่โฟลว์ใช่ปะพอแคชมันไม่โฟลว์มันเอาหนี้ตรงนั้นน่ะมาคืนไม่ได้ธนาคารก็เจ๊งมันเลยเกิดเป็นแบบเขาเรียกว่าเศรษฐกิจลูกโซ่ที่แบบปัจจุบันจีนคือฟักอัพมากนะครับฟักอัพ แล้วมันก็เป็นตึกที่อยู่อย่างนั้นไม่มีใครอยู่ ล้าง ถู ก็ กต้ ทิ้ อง งล้าง ฮะ เชี่ย ล้างแล้วคุณภาพก็ไม่ดีด้วยนะคุณภาพก็ไม่ดีด้วยไอ้เหล็กสกายเนี่ยที่สตงมันบอมมาก็ที่จีนก็ใช้แบบนั้นแหละฮะเกรดเดียวกัน What the fuck bro แล้วตั้งแต่ ใช่ เราจบไอแพทย์เนี่ยเราไม่ได้เรียนต่อเราบินกลับมาไทยเนี่ยเราไม่ได้กลับไปเที่ยวจีน ผมไม่ เยี่ยม จบผมไม่จบ หมายถึงว่าจบโปรเจกต์นี้เนี่ยเราได้มีกลับไป จบ เยี่ยม โอเค เยี่ยมจีนอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าเราจบเลยเราไม่ได้กลับไปหาอีกเลย ได้เราได้ไปแบบเมืองหลวงก็ได้ไปแบบดูช่างไห่เซี่ยงไฮ้คือช่างไห่คนจีนเรียกว่าช่างไห่ ก็คือได้เห็นความเจริญจริงๆนะกันที่แบบคนก็อยู่หรูอยู่สบายแต่ในความเป็นจริงก็คือมันเป็นเมืองที่ต้องแข่งขันกันเหมือนกรุงเทพเนี่ยนะฮะ เอ้ย อืม ตะเกียผมมีคำถามอยู่อย่างหนึ่งแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ถามทีก็คือ ที่เจมบอกว่าเจมก็ตัดสินใจไม่เรียนต่อให้จบใช่ไหมแล้วก็มาทำ YouTube ใช่ไหมแล้วเจมบอกว่าเจมไม่ได้บอกพ่อแม่ตอนนั้นอะแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงคือ ก็ยังอยู่ที่จีนไหมหรือว่ากลับมาไทยแล้วก็มาทำที่ไทยตอนนั้น คือกลับมาไทยเลยฮะกลับมาไทยเลย เราก็ไม่บอกพ่อแม่ว่า คือ กลับมาแล้ว ไม่เรียนแล้วหรือยัง คือ ไง พ่อแม่ น ทราบพ่อแม่ทราบ อ๋อ ทราบผ่านพี่ชาย ผมมีพี่ชายคนหนึ่งพี่เจตหรือเจตกับเจมส์พี่ชายผมเนี่ยเป็นพี่ชายที่ผมคิดว่าเป็นคนที่น่า respect คือผมเป็นคนที่เคารพใครเคารพมาก บางคนเนี่ยมีพี่น้องหลายคนใช่ไหมหรือมีพี่น้อง2 คนบางคนทะเลาะกัน แต่ครอบครัวผมเนี่ยผมจะเคารพพี่ชายมาก เพราะว่าความคิดของพี่ชายมีเขาเรียกว่าเบสความคิด
ที่ดีแล้วเป็นที่ปรึกษาแบบที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจริง ๆ อย่างเงี้ย เวลามีอะไรเราก็ปรึกษาพี่ชายก็คือ เราก็จะบอกพี่ชายบอกว่า โอเค เดี๋ยวเจมส์จะกลับไทยแล้วนะ แล้วก็ อ่า คือตัวผมอะคือเราแบ็กเทสกับการทำงานวงการเกมมาตั้งแต่ที่จีน หรือว่าวงการเอนเตอร์เทนเมนต์คือเราเทสหลายรอบว่าสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยอนาคตมันจะมีเขาเรียกว่า potential ในการเติบโตแบบก้าวกระโดดมาก แล้วก็เราพิสูจน์แล้วว่าแบบถ้าเรากลับไปอ่ะเราอาจจะเริ่มต้นจากติดลบ แต่ว่าด้วยสิ่งที่เราทำตรงเนี้ยไปจนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็คือตอนนั้นเราไม่เห็นปัจจุบันหรอกว่าผมจะมีอะไร แต่เราเห็นภาพจริง ๆ ว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ เราก็เลยกลับยอมทิ้งสิ่งที่เรียกว่าเป็นหมอ บอกลาพ่อแม่เพื่อนๆตรงนั้น แล้วว่าเราก็จะมาที่นี่แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ที่นี่เลยนั่นเอง ประมาณนั้นพี่ อ๋อบอก ไม่สี ทีเดียวแล้วเราก็ลุยเลย ใช่คือหลังจากนั้นก็ไม่รับสายพ่อเลย ม คือเข้าใจแหละว่าเขาโกรธ แต่ถ้าย้อนกลับไปที่ผมพูดตอนแรกคือ mindset ของผมแล้วกัน ผมเป็นคนที่ทำอะไรขัดใจพ่อแม่ได้ คือเห็นต่างพ่อแม่ได้ แต่สิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่เราต้องพิสูจน์แล้วว่า มันเป็นทางที่ดีกับชีวิตเราจริง ๆ ที่ไม่ใช่การประชดพ่อแม่แล้วดิ่งลงเหวเว้ย เพราะฉะนั้น เหมือนการเลือกคบเพื่อนเหมือนกันผมก็จะเลือกคบเพื่อนที่ดี ปัจจุบันเห็นไหมบูมเงี้ยคืออีสานกับคนใต้ใช่ไหมผมบูมเป็นคนใต้ คนสุราษฎร์คนสุราษฎร์เลย สุราษฎร์คือเราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยคนเนี้ยดีมากนะ มี potential ที่ดี เราก็อยู่กับเขายาวๆเลย ดูแลเขาเหมือนน้องจริง ๆ ซึ่งปัจจุบันก็ยังอยู่ด้วยกันบ้านหลังเดียวกันสร้างให้เขาอยู่สบายๆอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นแบบคือเราต้องแบ็กเทสกับสิ่งที่เรากำลังจะมองไปข้างหน้าว่ามันดีจริงหรือเปล่าหรือมันแค่มายั่วยวนเรามันมาหลอกเราอะไรประมาณนี้ แล้วทุกวันนี้เราเป็นเจมส์กิจทีวีแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขามีรีแอคชั่นอะไรยังไงไหมเราได้กลับไปพูดคุย หรือว่าปรับความเข้าใจอะไรอย่างนี้ จากที่ผ่านมาที่เราแบบเดินออกมา ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ผมก็อยากจะทำคลิปออกมาให้กำลังใจคนมาก อย่างหนึ่งก็คือการทำอะไรแล้วมันไม่ย่อท้ออ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ถ้าคุณเลือกผิดเนี่ยชีวิตคุณพังทั้งชีวิตนะเหมือนกับการที่เราเลือกที่จะไม่เรียนต่อเงี้ยอยู่ๆม.3 เลือกไม่เรียนต่อแล้วทำงานเงี้ยบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะเลือกผิดไปทั้งชีวิตแค่แบบการกระทำโง่ๆแค่อันเดียวแต่ว่าในมุมผมเนี่ยผมเป็นคนที่ทำอะไรต้องตั้งหลักได้จริงๆนะผมถึงจะออกมาทำไม่งั้นผมจะไม่ทำถ้ามันแบบรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันเสี่ยงไปชีวิตกูพังได้ผมจะไม่ทำแบบนั้น เพราะฉะนั้น10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมยอมทิ้งอนาคตที่ผมจะเป็นแพทย์รักษาคนอื่นเนี่ยแล้วทำให้พ่อแม่เสียใจออกมา คือระหว่างนั้นเนี่ยโอ้โหพ่อแม่ผมแบบเสียใจมากนะเสียใจมาก แล้วก็แกผิดหวังกับผมมากอะเข้าใจปะพี่แต่ว่าผมบอกแกตลอดแล้วก็ทำให้แกเห็นตลอดว่าแบบไอ้เหี้ยกูเนี่ยไม่ใช่ลูกที่โง่นะกูเนี่ยผมเนี่ยจะหาเงินให้พ่อให้แม่ดูนะว่าเฮ้ยการทำแบบเนี้ยสมัยก่อนนะคุณพ่อคุณแม่ผมจะเรียกว่าการทำแบบเนี้ยคือเต้นกินลำกินเคยได้ยินคำนี้ไหมมันคือดารานักแสดงต้องทำอะไรโง่ๆอย่างเงี้ยเต้นกินลำกิน แต่ว่าผมแค่จะพิสูจน์ว่าให้เห็นว่าแบบไอ้ทำแบบนั้นเนี่ยมันรายได้มันสูงมาก แล้วก็มันสามารถทดแทนถ้าเราใช้เงินมันให้เป็นในสิ่งที่เราหาได้มาเนี่ยแล้วก็เอามาต่อยอดในอาชีพของเราอ่ะมันสามารถทำให้ชีวิตเรามั่นคงในอนาคตเหมือนเส้นทางที่พ่อแม่เลือกให้เราตั้งแต่แรกคือมันดีกว่าได้แน่ๆอย่างเงี้ยผมก็เลยเลือกออกมาทำตรงนี้ แล้วก็คือปัจจุบันนี้คือแบบก็คุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนเต็มที่ในการทำคอนเทนต์แบบนู้นแบบนี้แล้ว คือต้องมองให้เห็นภาพว่าพ่อผมเป็นผอ.โรงเรียนแต่ว่าเป็นผอ.โรงเรียนที่อยู่แบบต่างอำเภอนะต่างอำเภอแล้วก็ต่างในต่างอีกทีนึงคือพูดจาหมาๆแมวๆก็คือเป็นผอ.ที่ไม่ได้ซื้อตำแหน่งเก็ตใช่ไหมฮะเข้าใจผมไม่ได้พูดว่าทุกที่ของโรงเรียนมีการซื้อตำแหน่งนะแต่มันมีจริงๆมันมีเยอะอันนี้เข้าใจไม่รู้ว่าผลประโยชน์มันเยอะจริงๆตำแหน่งที่ในโรงเรียนใหญ่ๆนะโอ้โหแพงมากบางที่เป็น10 ล้านนะครับผอ.โรงเรียนแต่พ่อผมนี่อยู่แบบบ้านอยู่ในเมืองใช่ปะแต่ขับรถประมาณ60 กิโลไปกลับ120 โลทุกวันเพื่อไปเป็นผอ.ใช่ครับเถื่อนมากแม่ผมก็เป็นราชการเป็นแบบ
พยาบาลตอกต่อยระดับ อืม แบบเลเวลพยาบาลทั่วไป ก็คืออ อืม ทางบ้านเนี่ย ราชการคู่เขาคาด อืม หวังกับเรามากในการแบบเป็นลูกเป็นราชการนะอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ในความเป็นจริงก็คือ พอนึกอ เอ่ อก กว่าเราจะทำให้เขายอมรับในปัจจุบันได้คือแบบมันยากมากแล้วก็ต้องทำตัวเลขให้เขาเห็นว่าแบบผมอยู่ไปอีก20 ปีผมก็ไม่อดตายอย่างเงี้ยเขาถึงจะยอมรับผมไปไม่งั้นก็แบบ อืม เขาก็จะด่าผมเรื่อยๆคือพ่อผมเป็นคนพูดแรงมากแรงจนแบบ โอ้โหมันทำให้แบบหลาย ๆ คนบั่นทอนเลยแหละฮะ ไม่รู้ว่าที่บ้านใครมีคุณพ่อคุณแม่ที่พูดแรงไหมนะครับ แต่ว่าบ้านผมเนี่ยแรงแบบระดับบัดซบเลย คือถ้าฟังผิดเนี่ยแล้วก็ไม่เข้าใจเจตนาคือสามารถที่จะแบบประชดชีวิต แล้วก็แบบทำให้ตัวเองแย่ได้ทันทีเลยเว้ย อืม เพียงแต่ว่าถ้าเราจับใจความนั้นได้สักนิดนึงแล้วมองเห็นแบบสิ่งดีๆของเขาอะเราก็จะมองว่าเขาห่วงใยเรา อืม เพียงแต่ว่าผมแม่งเป็นคนที่อดทนสูงไง ก็เลยอดทนกับคำด่าตรงนั้นของเขาให้ได้ แล้วก็พิสูจน์ตัวเองมาจนถึงปัจจุบันว่ากูทำได้ดีกว่าเส้นทางที่อยู่เลือกไว้ให้เว้ย ก็คือเขาต้องยอมรับอะประมาณนั้นนี่คือเส้นทางของผม ที่แบบทำให้พ่อแม่ยอมรับในปัจจุบันนะ เชื่ออ อืม